283 рішення прийнято, закон прийнятий в цілому. Шановні колеги, давайте подяку по фракціях покажіть, будь ласка.สงครามระหว่างรัสเซียยูเครนที่ยืดเยื้อเข้าสู่ปีที่ 3 ยังไม่เห็นทางสิ้นสุดขณะกองทัพยูเครนเหนื่อยล้าจากสงครามมากขึ้นอ่อนแอลงอย่างเห็นได้ชัดจากการขอความช่วยเหลือทางทหารของสหรัฐและการขาดแคลนทั้งบุคลากรและกระสุนยูเครนเพิ่งออกกฎหมายใหม่เพิ่มโทษความผิดหนีทหารและลดอายุชายชะกันที่มีสิทธิถูกเกณฑ์ทหารจาก 27 เหลือ 25 ปีเพื่อเพิ่มกำลังพลขณะนักวิเคราะห์ทางทหารบางคนกล่าวว่าการขาดแคลนกำลังพลเป็นจุดอ่อนสำคัญที่สุดของยูเครนในการต้านทานการรุกคืบของรัสเซียและเมื่อสัปดาห์ที่แล้วทางการยูเครนมีคำสั่งใช้มาตรการใหม่ให้ระงับการออกหนังสือเดินทางสำหรับผู้ชายทุกคนที่มีอายุ 18-60 ปีซึ่งอาศัยอยู่ในต่างประเทศเพื่อพยายามสนับสนุนให้พวกเขาเดินทางกลับยูเครนเพื่อรับราชการทหารโดยปัจจุบันตามรายงานของสำนักงานสถิติของยูโรสแตทพบว่าชาวยูเครนประมาณ 4,300,000 คนอาศัยอยู่ในสหภาพยุโรปโดยในจำนวนนี้มีอยู่ 860,000 คนเป็นชายวัยเกณฑ์ทหารและจากข้อมูลของกรมการย้ายถิ่นฐานชาวลิทัวเนียชายเหล่านี้มากกว่า 29,000 คนอาศัยอยู่ในลิทัวเนียก่อนหน้านี้เซเลนสกี้ผู้นำยูเครนกล่าวระหว่างการเยือนลิทัวเนียหนึ่งในพันธมิตรที่แข่งขันที่สุดเรียกร้องให้ชาติตะวันตกอย่าเมินเฉยต่อการโจมตีทางอากาศของรัสเซียและให้เพิ่มการป้องกันทางอากาศนอกจากนี้เขายังได้ลงนามข้อตกลงความร่วมมือด้านความมั่นคงระยะเวลา10 ปีกับลัตเวียเพื่อนบ้านของลิทัวเนียซึ่งเป็นข้อตกลงล่าสุดหลายฉบับที่คล้ายคลึงกับที่ยูเครนลงนามกับประเทศอื่นๆไปก่อนหน้าล่าสุดนายกรัฐมนตรีอิงกริดาซิโมนีเตแห่งลิทัวเนียให้สัมภาษณ์กับสถานีวิทยุท้องถิ่นว่าสหภาพยุโรปควรช่วยเหลือยูเครนในการส่งชายวัยทหารที่อาศัยอยู่ต่างประเทศกลับคืนมาและลิทัวเนียก็จะทำด้วยเช่นกันโดยลิทัวเนียจะดำเนินการเพื่อให้ชายวัยเกณฑ์ทหารเดินทางกลับยูเครนด้วยวิธีการตรวจสอบบุคคลที่มายื่นขอต่ออายุใบอนุญาตการอยู่อาศัยว่าเป็นบุคคลที่ต้องถูกระดมพลหรือได้รับการยกเว้นหรือไม่ซิโมนีเตระบุต่อว่าประเด็นนี้จะต้องมีการหารือกันในระดับสหภาพยุโรปด้วยโดยเราจำเป็นต้องทำงานไม่เพียงแต่กับทางการยูเครนเท่านั้นแต่ยังต้องทำงานให้กว้างขึ้นเพราะขณะนี้สหภาพยุโรปมีสิ่งที่เรียกว่าการคุ้มครองชั่วคราวสำหรับคนยูเครนทางนี้สถานะคุ้มครองชั่วคราวให้สิทธิ์แก่ผู้ลี้ภัยชาวยูเครนในการอยู่ต่อโดยไม่ต้องขอวีซ่าเช่นเดียวกับสิทธิ์ในที่พักการรักษาพยาบาลการจ้างงานและการศึกษาซึ่งการดำเนินการนี้มีการใช้งานได้ไม่นานหลังจากความขัดแย้งรัสเซียยูเครนทวีความรุนแรงขึ้นตั้งแต่ต้นปี 2022 และปัจจุบันมีผลบังคับใช้ไปจนถึงเดือนมีนาคม 2025 เมื่อสัปดาห์ที่แล้วทางการยูเครนได้ระงับการออกหนังสือเดินทางสำหรับผู้ชายทุกคนที่มีอายุ 18-60 ปี ซึ่งอาศัยอยู่ในต่างประเทศเพื่อพยายามสนับสนุนให้พวกเขาเดินทางกลับยูเครนเพื่อรับราชการทหารก่อนหน้านี้โปแลนด์เผยว่าเต็มใจช่วยเคียฟก่อนนำตัวชายชะกันวัยเกณฑ์ทหารกลับประเทศซึ่งเป็นหนึ่งในจำนวนชาวยูเครนราว 950,000 คนที่ได้รับอนุญาตให้หลบภัยสงครามชั่วคราวในโปแลนด์วลาดิสลอโคซิเนียคามิสรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมโปแลนด์ยอมรับว่าชาวโปแลนด์จำนวนไม่น้อยรู้สึกไม่โอเคที่เห็นหนุ่มๆชาวยูเครนนั่งสบายใจอยู่ตามคาเฟ่โคซิเนียคามิสเผยว่าสนับสนุนมาตรการการเกณฑ์ทหารของยูเครนและว่ารัฐบาลยูเครนต้องทำทุกวิถีทางเพื่อระดมทหารใหม่ไปรบแนวหน้าเนื่องจากพวกเขามีความต้องการกำลังพลสูงมากทนี้วอร์ซอเคยเสนอที่จะช่วยติดตามล่าตัวชายชาวยูเครนที่หนีทหารมาแล้วแต่ว่าก็ต้องขึ้นอยู่กับยูเครนเองจะต้องการความช่วยเหลืออย่างไรตนคิดว่าคนโปแลนด์เองก็ไม่พอใจที่เห็นหนุ่มๆพวกยูเครนเข้าไปนั่งอย่างสบายใจเฉิบตามคาเฟ่ขณะที่พวกเราได้ยินได้ฟังกันอยู่ทุกวันว่าเราต้องใช้ความพยายามมากขนาดไหนเพื่อช่วยเหลือยูเครนโคซิเนียคามิสยังถ่ายทอดคำพูดของเจ้าหน้าที่เคียฟคนหนึ่งซึ่งบอกว่าชายยูเครนที่ไม่สามารถหลบเลี่ยงการเกณฑ์ทหารมีเหตุอันควรที่จะรู้สึกไม่พอใจพวกเขาที่หนีกระจัดกระจายไปทั่วโลกมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เ
พียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ